ขณะที่กลุ่มนักธุรกิจเชื้อสายปากีสถานก็พบภาครัฐและเอกชนจังหวัดพังงาพร้อมจับมือพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันค่ะนายวิชัตไตรรัตน์นายกสมาคมอบต.แห่งประเทศไทยได้นำมิสเตอร์อับดุลกัฟฟาร์วาซีนายกสมาคมเชื้อสายปากีสถานไทยและประธานหอการค้าไทยปากีสถานพร้อมคณะนักธุรกิจเชื้อสายปากีสถานเข้าพบนายจำเริญพิทยพงษ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อปรึกษาหารือถึงแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจทั้งการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวในจังหวัดพังงารวมไปถึงมาตรการการเฝ้าระวังและการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และมาตรการรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาสู่จังหวัดพังงาภายหลังที่ไทยได้เปิดน่านฟ้าแล้วค่ะซึ่งสมาคมเชื้อสายปากีสถานไทยค่ะได้ขอคำแนะนำในการเข้ามาท่องเที่ยวการถ่ายทำภาพยนตร์แล้วก็ได้ร่วมหารือการค้าขายสินค้าแล้วก็แลกเปลี่ยนสินค้าโอท็อปร่วมกันค่ะครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่นำนักธุรกิจเชื้อสายปากีสถานมาพบกับภาครัฐแล้วก็เอกชนในจังหวัดพังงาค่ะซึ่งในแต่ละปีนะคะจะมีชาวปากีสถานเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากกว่า 400,000 คนซึ่งส่วนใหญ่ค่ะมีเป้าหมายมาท่องเที่ยวในจังหวัดอันดามันการได้มาร่วมพูดคุยครั้งนี้นะคะจะเป็นประตูไปสู่เป้าหมายในการแลกเปลี่ยนข้อมูลในการทำธุรกิจการค้าการลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยวระหว่างกันในอนาคตค่ะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในการเจรจาธุรกิจในช่วงสถานการณ์โควิดคลี่คลายแต่อย่างไรก็ตามค่ะประเทศไทยก็กาดอย่าตกนะต้องมั่นในมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเพราะว่าประเทศรอบข้างเพื่อนบ้านของเราก็ยังมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากอย่างเมียนมาหรือว่ามาเลเซียก็ตามค่ะ